สวัสดีครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ผมจะพามาเก็บปลาหอยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ได้กลับมาบ้านนะครับช่วงปิดเทอมนะครับกลับมาบ้านก็สิเป็นเขื่อนน้ำก็ขึ้นนะครับผมก็เลยว่าได้โอกาสมาสิเป็นงมปลาหอยนะครับไปกี้ให้กินไปเบิ่งกันเลยว่าผมสิได้หลายส่ำใดเนี่ยครับผมก็ได้มาครับหัวหน้าบ้านกุดุกนะครับซื้อยังก็ตัวซื้อยังก็ครับซื้อเอฟแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวFCนะครับผมซื้อเอฟนะครับบานกระดูกครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังครับมาเจ็บบอกหอยครับลุยกันเลยครับมันสิยุ่งเลยเนี่ยอันนี้คือมันอันนี้ก็เป็นไก่เขาด้วยครับไก่นำทางไก่นำทางเขาไปเก็บหอยมีคนมาเก็บไปแล้วครับลายเติบแล้วโอ้พาไปยังไงเนี่ยไปยังไงนี่ครับหัวหน้าเอฟครับไปยังไงครับผมมาอยากลงน้ำครับนี่ครับบรรยากาศเพื่อนบ้านผมเงอะเป็นยังไงล่ะครับบรรยากาศดีครับบ่มีแดดครับโอ้ผมขามาไกลครับฮะหอยกระสีแจ็คอยู่หม่องใดครับพี่น้องเนี่ยครับบอกหอยห้องไปหาน้ำมึงสีอะไรนี่นะครับย่างหามาน้ำกันแท้ครับเนี่ยตอนนี้บุ้งวันสีได้บ่ได้มีห้อยคนมาเก็บเอาแล้วครับเนี่ยคนมาเก็บเอาก่อนแล้วครับผมมาตาพูดเดี๋ยวมาเบิ้งน้องซีดเบ็ดกันครับซีดเบ็ดกับซีดเนี่ยน้ำพักจอบนี่มันรุดไปแล้วโตนึงละขับไปเบิ้งใกล้ๆครับไปยังไงนี่เอฟไปได้ยังไม่ได้มันเป็นข้อยังหรอกตีนเขาคุณครับผู้หนึ่งครับกำลังสิมาครับกำลังงานมาแล้วครับคุณทุ่งให้ทุ่งน้าก็ครับแผนกเอฟเขากับซิดย่างเดียวว่าหันรุดไปแล้วตัวนึงครับว่าหันบรรยากาศบ้านเฮาเนาะครับตะกี้แรงเพียงบอกไหมบรรยากาศบ้านเฮาครับตะกี้แรงนี่อย่างน้ำแรงมาเมื่อนี้น้ำเป็นไรครับปลากระไรอันนี้ก็ซิดตั้งแต่สอแล้วสิซิดตั้งแต่ก่อนเที่ยงครับอันนี้ก็บ่ายกว่าละบ้านใดยักโตอยู่เบิ่งมาปลาที่สวบเอาไหมโอ้พี่น้องครับปลาเพื่อนกันทางเดี๋ยวเอาคือกูเสียเอามันเป็นยังเห็นปลาครับผมเห็นปลาเอียงก่อนเน็ตยกขึ้นมึงดูได้ปลาคอครับยามเบ็ดข้าเจ้าครับผมโอ้ติดปลาคอครับปลาคอซ้ำ2 นิ้วแล้ว2 นิ้วแหละปลาคอกั้งครับผมเอาเลยจัดครับเอาเลยครับผู้คนหลังนึงครับเบ็ดโอ้สูข้าเจ้าพายเรืออยู่ไหนจัดบ่แกเอาไหมเอาป่ะครับนี่เบ็ดข้าเจ้าครับผมปลาคอกั้งตัวนึงครับมันติดไตเราเอาเดี๋ยวเห็นอีกหลังนึงครับผมย่างกายไปเมื่อกี้อันนี้ติดปลาเค็งครับผมหลังนี้ติดปลาเค็งครับหลังนี้ติดปลาเค็งครับผมไปเบิ้งหลังนี้อีกดูยกหลังนั่นอีกครับนั่นนี่ปลาอย่างนี้หลังนี้มันมีอย่างครับคุณหลังนึงโอ้ทั้งนี้ปลาอะไรครับพี่น้องสงสัยบอกไม่ใช่ว่าได้หรอกมึงนี่ที่ได้ลักยามเบ็ดเข้าเจ้านี่แหละเอามาใหม่แนะนำตัวนะครับสวัสดีครับผมแน็กลิ้นเล็กครับผมแน็กลิ้นเล็กครับนี่ครับอันนี้โมมี่ยังครับนั่นมันเพิ่นมายามเบ็ดเพิ่นก็ได้บุญเป็นบ่เสือเขียวนะ ตามเถอะเด็กกระ
ระเจียว โอ้ว่าสิอุ้ยตัวนี้ติดตัวนี้ติดปลาอย่างนี้ครับหลังนี้ติดปลาเข็งหน่อยครับสงสัยเจ้าของเบ็ดเพิ่นสิมาแล้ว น้องแม่งกับเสียดครับ น้องแมนกับเซตเนี่ยเจ้าของเบ็ดเพิ่นเดี๋ยวผมท้ายยากมึงเดี๋ยวนี่ครับเจ้าของเบ็ดน่าจะเป็นเจ้าของเบ็ดนะเสียเขียวนะครับอยู่ไกลเขาเลยนี่เดี๋ยวเบื้องหลังนี่กันได้ยังไงแมนครับแมนอีดีเจ้าของเบ็ดอีดีครับวันนี้เบื้องเบ็ดละเจี๊ยบไม่เอาครับ นี่น้ำ แล้วมันนี่ ฮะ บอกหมายมันอยู่น้ำผัก ก็ต้องขี่เรือเข้าไปหา น้ำฟังทั้งคุณบ่คุณกับขี่ไปคุณ ยามเบ็ดรู้พ่อโอ้นี่เจะคล้าของเบ็ดครับเมื่อกี้เกียบยามเบ็ดเพิ่นก่อนแล้ว เจะคล้าของเบ็ดเอาเทียมมาพอดีเลย เก่งหน่อย บนได้เต็มถุงมาครับเอฟไปทางคุณปะ เราจะจ่อไปใส่ คุณตีไปทางคุณละ จ่อไปคนนะ ว่าจ่อไปนี่ ไปนั่งบักเอฟตัวผ้ามาจอด ทางย่างไกลอีกไปทางไหนบัด รอบนี้มันจะมาถึงน้ำรอบไม่ได้ ว่าจะไปใส่บัด เอามุ่งว่ามังไหนมันไหล พุ่นดิ ผมทางคุณฝากคุณ ยังก็ว่า ยุ่งไหมครับ มันยุ่งครับไปยุ่งมันน้ำมันยังไง มันยุ่งมันยุ่งเอง นี่โคตรปวดว่ะ เอาฝาก Facebook นะครับ ฝากช่องทางการติดตามนะครับ ห้องไผ่ ของไพศนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดติดตามให้แน่ ติดตามเอา รอกับ อัน เป็นกำลังใจเห็นด้วยนะครับเพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปครับ โอ้นี่เป็นพระเอกช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นพระเอกช่องคนที่สองนะครับ จ่อวันที่สอง ช่อง นี่เป็นนักร้องประจำช่องเลยได้ครับนี่ ช่องโลก นะครับบรรยากาศก็ดีครับเพิ่นเฮ็ดเบ็ดยุ่งครับ ตอนนี้เงยหน้าเบิ้งเนี้ยครับเงยหน้าให้ท่านผู้ชมเบิ้งเนี้ยเนาะ ยินใส่กล่องความ Facebook เจ้าอีหยังก็ ชื่อว่าอภิศักดิ์สิริสอนนะครับภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษครับเล่น IG ป่ะครับ ไอจีไม่ค่อยได้เล่นบันไดครับ บ่ต้องฝากเด้อเพิ่นนะ ฝากไปก็บ่ได้เล่นครับ เอาตอนนี้ก็เดี๋ยวสิย้ายหม่องก่อนนะครับย้ายหม่องไปทางคุณทางหน้าทางซ้ายครับบ่หันมาทางขวาบ่มีหอยบอกหอยปลาก็บ่ได้เดี๋ยวสิย่างขามอีกฝากหนึงมีแต่ตัวแนมหนาครับผม ตัวนี้กับแนมหนาครับสงสัยยังครับบ่เคยเห็นป่ะครับ ผมฮอกกามาแต่เลยครับ หนาครับพี่น้อง เดี๋ยวใจเย็นคนละทางไปคนละทางครับคนละทางครับผมอย่าแนมหนากันข้างไหนบ้านนี่แหละครับบ้านนี่แหละผมอยู่บ้านนี่แหละผมฮอกกามาครับ นี่ครับขี่รถมาหาขี่รถขามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับฝั่งนี้ก็เป็นตะมีกว่าดอกเบิ่งมันเป็นตะมีกว่าหน่อยไหมเราเข้าสิทำการขโมยเรือครับเดี๋ยวเบิ่งลาดล้าวกันผมก็สิไปเลือกเรือครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์ครับว่าสิให้เอาล้ำใดครับล้ำใดงามคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยว ต้องมีเราท้ายเรากลับบ้านนี่ได้ไหม น้ำไหนน้ำป่า เอาเดี๋ยวให้เจ้าทินเพิ่นเลือกเรือนะครับสิมีโอกาสเป็นเรือ ล้ำเหรอ เท่าไหนมีไผ่ ไม่จักเอาไว้ดิ โหมันดึกเรือไปลึก ล้ำนี่แล้วมีแบบพัก เอาไม้พายไหม น้ำโคตรใสลูกปะซื้อ ยังไงน้ำพื้นติงนี่นอนอยืนเด้อ
ลูกปลาซิวสั่นไม่พายบ่มีจักลำเลยว่ะจุดกองเฟียงเหรียญเนาะดีไหมพายไหมพายหน่อย2 ลำ 2 อันผมว่ายืมเพิ่นโอ้ไม่พายครับ ไปให้ เด้อจำหนาไว้เด้อครับ ไม่พายผู้ใดเสียครับจำหนาไว้โลดเบ็ดเขากำลังเลือกอุปกรณ์สังหารปลานะครับเรื่องอุปกรณ์เล่าพุ่นนะโอ้คือหลายแท้อุปกรณ์น่ะ นี่ครับ เสร็จแล้วจักหมื่นนี่ครับเสร็จนี่ โอ้โหเซตนี้ซื้อมาจากแอฟริกา ซื้อมาจากแอฟริกาอีกแล้วแอฟริกา เอามากับลูกแก้เหรี เฮี ย ย ญ เอียน โอ้ เอามาใหม่ก่อน มากับลูกแก้เหรียญ ดูโหดด้วยอะไร อ๋อแม่นเลย ขายเหรียญนะเพิ่ง ยายลูกยายเหรียญพูดได้ยังไง รูดเนี่ย พูดเดี๋ยวเอาของ อันนี้ตรงครับกินฟรีครับกินฟรี กินฟรีครับกินฟรี โอ้เรื่องผู้สาวทีนี้ บอกว่าเคยเอฟเด้อไปเดี๋ยวพร้อม เอาเงยหน้าเบื้องกล้องเนี้ยเบื้องได้เอียงหนูเว้ย เดี๋ยวมัน เอาครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวสิพาลงไปในเรือแล้วก็ไปซิดเบ็ดไปหาหอยกันเลยครับไปกันเลยเนี่ยครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ลงมาในเรือไททานิกเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปที่แม่น้ำแอฟริกนะ แม่น้ำอีกอย่างก่อนเฮ้ยนี่คือการนอนลอดน้ำนะครับ อย่างอย่างเฉียดหูนะครับแล้วผมก็จะก้มเพื่อนครับ เอาแบบได้ยิงพี่ เอาผมมาอยู่อย่างอยู่ในป่านี่ เอาพี่เอียงครับเจ้าเอียงนี่น้อง ยังลบไม่เอาพร้อมแล้วครับวันนี้พร้อมสู้โลกกว้างแล้วคลิปนี้นะสิมี2 EP นะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปยาวจังหน่อยปูนครับปลาก็โอ้บรรยากาศพักจอบมันก็ร้อยมาได้ใส่วุ้นี่มาอยู่บ้านผมเต็มอยู่นะ มาแต่อันนี้ฟัง เขาเอินมาพักปอดพักปอด พักปอด ปอดทักก็ไม่ดี เอางู